เบิ่งคักเบิ่งแหน่ทลาคิดจังใดก็ให้บอกมาเบิ่งคิงเบิ่งหุ่นเบิ่งหน้าหูบ่ว่าใจมันละลายมาเวียนมาวนมาหยอกแต่บ่บอกหัวสึกจังได้บ่ยอมเปิดความในใจคือสิได้เจ้าไข่แดงเป็นผู้ใดมา